ค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะคะก็จะมีหนังยางแล้วก็ถุงเซเว่น1 ถุงค่ะทีนี้เราก็มาเริ่มมัดกันได้เลยค่ะเราจะเริ่มต้นจากจับตรงกลางแล้วก็ดึงขึ้นมาแล้วมัดไว้ให้เป็นจุกแบบนี้นะคะเพราะว่าตรงกลางเราจะเว้นไว้ให้มันเป็นสีขาวค่ะส่วนรอบๆสามารถมัดยังไงก็ได้เลยค่ะตามใจชอบใครจะมัดขยำหรือว่าจะพับตรงไหนได้หมดเลยทีนี้พอเราพับได้ตามที่เราพอใจแล้วเราก็เอาหนังยางมามัดได้เลยสำหรับการลงสีนะคะอย่างที่บอกเราจะเว้นตรงจุดตรงกลางเอาไว้เพื่อที่มันจะได้เป็นสีขาวแล้วเราจะลงสีโดยรอบเลยค่ะเราลงไปได้ใช้สีกี่สีก็ได้นะแล้วแต่เราเลยแต่อันนี้จะใช้แค่สีฟ้าสีเดียวถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ